สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับกวาง KDS อีกครั้งนะคะวันนี้ก็จะมานำเสนอ10ละครและซีรีส์ไทยที่สุดแห่งปี 2567 ถือว่าปีนี้เป็นปีทองของวงการละครและซีรีส์ไทยที่ได้รับผลตอบรับที่ยอดเยี่ยมจากผู้ชมทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นละครดราม่าเข้มข้นละครโรแมนติกสุดละมุนและซีรีส์ที่ผสมผสานแนวทางใหม่ๆทำให้ปีนี้เต็มไปด้วยความทรงจำที่น่าประทับใจของผู้ชมทุกเพศทุกวัยจะมีละครเรื่องอะไรกันบ้างตรงใจทุกคนหรือไม่มาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะเรื่องที่1ละครชุดดวงใจเทวพรหมทางช่อง3ละครภาคต่อแห่งปีที่มาสานต่อเรื่องราวรุ่นลูกของสุภาพบุรุษจุฑาเทพแจ้งเกิดนักแสดงเจนใหม่ของทางช่อง3และได้รับการยกย่องในแง่ของการสร้างและความวิจิตรของฉากย้อนยุคพร้อมด้วยบทที่สะท้อนถึงความรักความเสียสละและความผูกพันในครอบครัวละออจันทร์นำแสดงโดยกรับคณาวุฒิและจีน่ายีนาเป็นเรื่องราวของละออจันทร์ลูกสาวคนเดียวของวีรวงศ์เรียนจบด้านอักษรศาสตร์จากประเทศฝรั่งเศสเธอเดินทางกลับมากรุงเทพหลังจากรู้ข่าวว่าเจ้าชายสตาร์รัศมีแห่งเวียงภูคำนำสร้อยอัจนาจักระหรือ The Third Eye Spy สร้อยล้ำค่ามาจัดแสดงที่ห้างสรรพสินค้า JT Center ละออจันจึงแฝงตัวมาสมัครเป็นเลขานุการเขาหม่อมหลวงพุทธเนศจุฑาเทพหรือคุณภูบุตรชายคนโตเขาหม่อมราชวงศ์รัชชานนท์กับสร้อยฟ้าเพื่อหาทางใกล้ชิดกับพุทธเนศโดยหวังจะชิงสร้อยเส้นนั้นขวัญฤทัยนำแสดงโดยไม้ปณิธานและยาดานรินยาพันตรีในแพทย์หม่อมหลวงฉัตรเกล้าจุฑาเทพหรือคุณฉัตรบุตรชายคนโตเขาหม่อมราชวงศ์พุทธิพัฒน์และกรองแก้วมีน้องสาว1 คนคือหม่อมหลวงปกเกตคุณฉัตรเรียนจบวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎและย้ายไปประจำโรงพยาบาลค่ายที่เชียงรายที่นั่นเขาได้พบกับขวัญฤทัยสาวห้าวจอมแก่นประจำเมืองเขาสนใจเธอมากจากฝีมือการทำอาหารและอัธยาศัยที่ไม่เกรงกลัวใครขวัญฤทัยเป็นลูกของแม่มณีเธอมีพี่ชายต่างแม่คือก้องภพเธอรักแม่มากแต่แม่กลับไม่ค่อยรักเธอเพราะความหลังแห่งชาติกำเนิดที่ฝังใจขวัญฤทัยพยายามหลีกเลี่ยงคุณฉัตรเพราะเธอรู้ดีว่าแม่มณีไม่ชอบหมอแต่พอสถานการณ์ที่ทั้งคู่ต้องมาคอยช่วยเหลือกันทั้งเรื่องความเป็นอยู่ของชีวิตทั้งเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยและการช่วยราชการทำให้ทั้งคู่ได้ใกล้ชิดและรู้สึกดีต่อกันคุณฉัตรแน่ใจในความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อขวัญฤทัยส่วนขวัญฤทัยก็ไม่อยากขัดใจแม่จึงพยายามหลีกเลี่ยงคุณฉัตรจนกระทั่งมีจุดเปลี่ยนในชีวิตของทั้งสองทำให้ทั้งสองได้ลงเอยกันในที่สุดใจพิสูจน์นำแสดงโดยเทศไมรอนและอุ้มอิสยาร้อยตำรวจเอกหม่อมหลวงรณจักรจุฑาเทพหรือคุณจักรบุตรชายคนโตของหม่อมราชวงศ์รณพีกับเพียงขวัญเมื่อเพื่อนสนิทของเขาเสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่คุณจักรจึงต้องรับสุนิดาหรือส้มจี๊ดน้องสาวของเพื่อนมาดูแลตามคำฝากฝังคุณจักรพาสุนิดาไปเข้าโรงเรียนที่ตัวเองกับพี่น้องเคยเรียนสมัยเด็กและได้เจอกับใจพิสุทธิ์หรือหนูพุกเพื่อนในวัยเด็กใจพิสุทธิ์เป็นครูประจำชั้นของสุนิดาหญิงสาวไม่ค่อยชอบหน้าชายหนุ่มเท่าไหร่เพราะยังฝังใจที่โดนเขาแกล้งบ่อยๆในวัยเด็กขณะเดียวกันสุนิดาก็มีคู่อริคือเปรมนัสใจพิสุทธิ์พยายามหาทางให้เด็กทั้งสองหันมาดีกันโดยไม่รู้เลยว่าเมื่อเด็กทั้งสองหันมาเป็นพันธมิตรกันแล้วก็พยายามสานสัมพันธ์ระหว่างรณจักรกับใจพิสุทธิ์ด้วยดุจอับสรนำแสดงโดยกองทัพพีคและมิ้นท์รันรวีดุจอับสรหรือฟ้าได้รับมอบหมายจากวิไลลำพาผู้เป็นแม่ให้ไปแก้แค้นตระกูลจุฑาเทพที่ผิดสัญญาในอดีตโดยเป้าหมายของการแก้แค้นครั้งนี้คือหม่อมหลวงรณจักรและหม่อมหลวงรณภูมิบุตรชายของหม่อมราชวงศ์รณพีจุฑาเทพทำให้ดุจอับสรต้องมาสมัครงานที่บริษัท JT Property Group จำกัดแต่ดุจอับสรกลับได้พบกับพันตรีหม่อมหลวงอาศิระจุฑาเทพบุตรชายของหม่อมราชวงศ์ธาราธรจุฑาเทพทหารหนุ่มที่เคยช่วยชีวิตเธอเมื่อ2 ปีก่อนความประทับใจที่เกิดขึ้นในคืนนั้นจนกระทั่งวันนี้ที่ได้มาพบกันอีกครั้งอาศิระไม่ใช่ทหารแต่เป็นประธานบริษัทที่กำลังสัมภาษณ์พนักงานใหม่ดุจอับสรได้เริ่มงานประชาสัมพันธ์ทันที
พร้อมกับภารกิจแก้แค้นแทนแม่ โดยพุ่งเป้าไปที่สองพี่น้องรณจักรและรณภูมิ แต่เมื่อรู้ว่ารณจักรมีใจพิสุทธิ์เป็นคู่หมายอยู่แล้วรณภูมิจึงออกตัวชัดเจนว่าสนใจดุจอับสรเขาจึงกลายเป็นเป้าหมายหลักในขณะที่ดุจอับสรกลับมีอศิระอยู่เต็มหัวใจทางด้านอศิระรับปากกับธราธรว่าจะตามหาเวลัมพาเพื่อจบปัญหาระหว่างจุฑาเทพและเทวพรหมตามความต้องการของทวดอ่อนแต่ยิ่งเข้าใกล้ดุจอับสรมากเท่าไหร่ก็ยิ่งสงสัยในตัวเธอดุจอับสรเองก็ไม่ต่างกันหลังจากที่รู้จักกับจุฑาเทพซึ่งดูเหมือนว่าจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่แม่ของเธอพูดให้ฟังมาตั้งแต่เด็กทำให้ดุจอับสรตัดสินใจค้นหาความจริงพรชีวานนำแสดงโดยก้าวนพเก้าและพี่พีปุณปรีดีท่ามกลางยอดเขาอันปกคลุมด้วยหิมะงดงามของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ดินแดนแห่งรักของคุณชายประวรรุตและท่านหญิงวรรณสาคือจุดกำเนิดของความรักบทใหม่ทายาทคู่ใหม่ดั้งเดิมหม่อมหลวงสรุตจุฑาเทพบุตรชายของหม่อมราชวงศ์ประวรรุตจุฑาเทพและท่านหญิงวรรณสาและชีวานบุตรสาวของหม่อมหลวงกฐินเทวพรหมทว่าสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกทำให้คุณสรุตและชีวานต้องเดินทางกลับเมืองไทยและด้วยปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นของผู้คนรอบข้างความรักนั้นจึงมีอุปสรรคมากมายกระทั่งทั้งคู่ได้พบว่าการต่อสู้เพื่อความรักและยืนหยัดเพื่อรอเวลาที่เหมาะสมจะทำให้ความรักนั้นมั่นคงและมีคุณค่าเรื่องที่ 2 สงครามสมรสทางช่องวัน 31 นำแสดงโดยแอปทัศออนชาคิบแย้มนามและตรีพรพัฒน์ละครดราม่าที่ตีแผ่ความซับซ้อนของชีวิตคู่และความรักท่ามกลางอุปสรรคมากมายเรื่องนี้ได้รับเสียงชื่นชมจากการแสดงที่เข้มข้นของนักแสดงนำและบทที่เต็มไปด้วยอารมณ์ดราม่าทำให้ผู้ชมต้องน้ำตาซึมในหลายๆฉากสงครามสมรสเป็นเรื่องราวชีวิตของบัวบงกฎที่ผ่านตัวเองจากสาวบ้างานมาเป็นแม่บ้านให้กับปรเมศสามีที่มีอนาคตไกลและเพื่อดูแลปนดลูกชายเพียงคนเดียวที่ร่างกายไม่แข็งแรงครอบครัวของเธอสมบูรณ์พร้อมมาตลอดแต่แล้วโลกทั้งใบก็ต้องพังทลายลงในพริบตาเมื่อจู่ๆปรเมศแต่งงานซ้อนกับอรรินลูกสาวของผู้มีอิทธิพลและกำลังจะยึดบ้านที่เธออยู่กับลูกไปเมื่อศักดิ์ศรีและความถูกต้องของคนเป็นเมียและแม่ถูกทำลายเธอจึงต้องลุกขึ้นสู้โดยมีภาวินทนายหนุ่มฝีมือดียื่นมือเข้ามาช่วยประกาศสงครามฟ้องชู้ในครั้งนี้เรื่องที่ 3 ลมเล่นไฟทางช่อง 3 นำแสดงโดยเชอรี่ เข็มอับสรอเล็กธีรเดชและอแมนดาละครสายแซ่บที่สะท้อนปัญหาสังคมและความรักในมิติที่ลึกซึ้งของความรักและคำว่าครอบครัวที่อัดแน่นและเต็มไปด้วยการลุ้นระทึกการพลิกผันที่คาดไม่ถึงทำให้ผู้ชมต่างพูดถึงตั้งแต่ต้นจนจบลมเล่นไฟเป็นเรื่องราวของพระพายพัฒน์คุณหมอศัลยแพทย์หัวใจเธอได้แต่งงานกับธาราดลหรือดินวิศวกรระบบไฟฟ้าทั้งสองรู้จักกันมาตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยและมีลูกวัย3 ขวบด้วยกัน1 คนคือน้ำไนท์ซึ่งหลังจากที่พระพายพัฒน์เริ่มต้นเป็นหมอและแม่เธอก็หายใจเข้าเป็นคนไข้หายใจออกเป็นลูกโดยหลงลืมหน้าที่ภรรยาไปส่วนดินผู้ชายที่คลั่งรักเมียเป็นคนโรแมนติกเขาอยากใช้เวลาร่วมกับพระพายแต่พระพายไม่สามารถแบ่งเวลาได้จนทำให้ดินพลาดท่าไปมีอะไรกับอัคคณียาแต่ปรากฏว่าเฟรมเกิดถูกใจดินขึ้นมาและอยากได้เขามากจึงวางแผนสารพัดที่จะทำให้ดินเลิกกับพระพายแต่พระพายฉลาดและไหวตัวทันจึงตามสืบจนรู้ว่าดินไปมีอะไรกับเฟรมก็เลยยื่นคำขาดกับดินทำให้เฟรมยิ่งสร้างความร้าวฉานให้กับพระพายกับดินมีรอยร้าวมากขึ้นทำให้เกิดเป็นสงครามความรักและการแย่งชิงขึ้นเรื่องที่ 4 บางกอกคณิกาทางช่องวัน 31 นำแสดงโดยอิงฟ้าวราหะก้อยอรัญชพรและชาเลตวาสิตาซีรีส์แนวพีเรียดดราม่าที่เล่าเรื่องราวของชีวิต3 หญิงสาวในยุคสมัยที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงโดยโปรดักชันที่พิถีพิถันและบทที่สะท้อนประวัติศาสตร์อย่างลึกซึ้งซีรีส์นี้จึงครองใจแฟนๆสายดราม่าแนวย้อนยุคได้อย่างเหนียวแน่นบางกอกคณิกาเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2435 ยุคสมัยที่การค้าประเวณีรุ่งเรืองที่สุด
เมื่อสามดอกไม้งามแห่งหอบุพชาติกุหลาบโบตันและเทียนหยดซึ่งอยู่ภายใต้การปกครองของแม่ราตรีแม่เหล่าผู้ทรงอิทธิพลโดยมีแขกประจำคนสำคัญนั่นก็คือพระยาจารานผู้มีอำนาจในบ้านเมืองแต่ชีวิตในหอบุพชาติหาใช่ความปรารถนาของสามสาวไม่พวกเธออยากจะโบยบินเป็นอิสระเพื่อทำตามความฝันของตัวเองทั้งสามจึงพยายามหาเงินเพื่อมาไถ่ถอนตัวเองออกจากการเป็นนางคณิกาอาชีพที่โดนเหยียดหยามศักดิ์ศรีความเป็นคนความพยายามต่อสู้เพื่อปลดแอกและกอบกู้ศักดิ์ศรีของพวกเธอจึงเริ่มต้นขึ้นเรื่องที่ 5 ใจซ่อนรัก The Secrets of Us ซีรีส์ทางช่อง 3 ซีรีส์แซฟริกแนวโรแมนติกที่ผสมผสานดราม่าและความลึกซึ้งของความรักได้อย่างลงตัวเนื้อเรื่องเรียบง่ายแต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหมายพร้อมด้วยการแสดงที่ดึงดูดใจจากนักแสดงนำอย่างหลิงหลิงศิริลักษณ์และออมกรณภัทรจนเกิดกระแสความแรงทั้งในประเทศและต่างประเทศเป็นการแจ้งเกิดคู่จิ้นคู่ใหม่ที่แรงที่สุดของปีนี้ใจซ่อนรักเป็นเรื่องราวของคุณหมอฟ้ารดาเจ้าของฉายาคุณหมอนางฟ้าที่พยายามซุกซ่อนความเจ็บปวดจากการถูกหญิงสาวคนรักทิ้งไปอย่างไม่ใยดีแต่แล้วด้วยความบังเอิญก็ทำให้เธอได้พบเจอกับผู้หญิงคนนั้นอีกครั้งผู้หญิงที่เธอไม่เคยลืมเลยแม้แต่วินาทีเดียวผู้กลายมาเป็นเอิญสนิธาดานางเอกสาวดาวรุ่งความเจ็บปวดนั้นแปรเปลี่ยนเช่นไรและลมรักจะหวนคืนกลับมาอีกครั้งได้หรือไม่เรื่องที่ 6 ทองประกายแสดทางช่องวัน 31ละครดราม่ารสแซ่บที่ผสมผสานความรักโลภโกรธหลงได้อย่างลงตัวผ่านตัวละครหญิงแกร่งที่ต้องต่อสู้เพื่อความฝันและศักดิ์ศรีของตัวเองเรื่องนี้ถือว่าเป็นอีกผลงานที่ครองใจผู้ชมสายดราม่าสุดเข้มข้นนำแสดงโดยใบเฟิร์นพิมชนกกาวจิรายุเอียงสิทธาสนยุคเต่าสมชายเจตพิพัฒน์โอ๊ตปราโมทอาร์ตพสุทธิ์และก้องสหรัฐทองประกายแสดเป็นเรื่องราวของทองดีหรือทองประกายเด็กสาวที่ถูกรับมาเลี้ยงเธอไม่ได้รับความรักจากครอบครัวในวัยเด็กที่มีฝันอยากจะมีชีวิตที่ดีเมื่อชีวิตพลิกผันต้องเข้าสู่เมืองหลวงเส้นทางชีวิตของทองประกายได้พัวพันกับผู้ชายทองประกายกลายเป็นคนทะเยอทะยานอยากได้อยากมีพอปมด้อยที่ทำให้ทองประกายไม่อยากมีชีวิตเหมือนดังแต่ก่อนด้วยเสน่ห์และหน้าตาของเธอทำให้ผู้ชายหลายคนเข้าหาเธอจึงใช้พวกคนเหล่านั้นเพื่อเป็นบันไดแห่งชีวิตสู่การเป็นคุณทองประกายที่เลิศหรูและร่ำรวยเรื่องที่ 7 1 ในร้อยทางช่อง 3นำแสดงโดยต่อธนภพและยายาอุรัสยาละครโรแมนติกดราม่าสุดละมุนที่สร้างความประทับใจด้วยพล็อตเรื่องสุดคลาสสิกและเคมีของนักแสดงนำที่เข้ากันได้อย่างสมบูรณ์แบบละครเรื่องนี้เป็นที่พูดถึงในแง่ของความละเมียดละไมและบทสรุปที่ตราตรึงใจแบบสุดๆ1 ในร้อยเป็นเรื่องราวของอนงดอกฟ้าที่ชายทั้งพระนครต่างแย่งชิงด้วยความที่เธอเป็นทายาทของนายธนาคารใหญ่ครอบครัวจึงเลือกเฟ้นคู่ครองให้เป็นอย่างดีวิชัยผู้พิพากษาไฟแรงจับพลัดจับผลูมาเป็นพ่อสื่อช่วยสแกนหาสามีให้หน้าที่ของเขาคือช่วยกีดกันชายที่ไม่คู่ควรออกไปเพื่อเปิดทางให้กับน้องชายของเขาได้สมหวังวิชัยเข้ามาเปลี่ยนนิยามความดีทำให้อนงค้นพบว่าไม่มีใครคู่ควรกับเธอเท่าวิชัยติดแต่เพียงว่าเขากลับเห็นเธอเป็นเพียงว่าที่น้องสะใภ้อนงพยายามทำทุกทางเพื่อเอาชนะใจวิชัยแม้จะรู้ว่ามีโอกาสเพียง1 ในร้อยที่สาวมั่นอย่างเธอจะได้พ่อพายอย่างเขามาครอบครองเรื่องที่ 8 ทิชาทางช่องวัน 31นำแสดงโดยใบเฟิร์นพิมชนกพีทพัชระและลูกเกดเมธินีซีรีส์แนวดราม่าระทึกขวัญเสียดสีสังคมเรื่องราวของหญิงสาวที่ต้องต่อสู้เพื่อความฝันและความยุติธรรมในสังคมซีรีส์ดราม่าสุดประทับใจที่ได้รับคำชมในแง่ของการแสดงอันทรงพลังและเนื้อหาที่สะท้อนถึงปัญหาสังคมในปัจจุบันทิชาเป็นเรื่องราวของอูยี่ลูกสาวเพียงคนเดียวของโยแรงงานต่างด้าวที่หนีเข้ามาในประเทศไทยด้วยวิธีผิดกฎหมายพวกเธอหวังเข้ามาเปลี่ยนโชคชะตาและมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่ทุกอย่างกลับไม่เป็นดังฝันเมื่อมาเจอกับนายจ้างอย่างบุษรา
สาวไฮโซในแวดวงสังคมชั้นสูงความบ้างานของเธอทำให้พัดชัยลูกชายหัวแก้วหัวแหวนต้องเผชิญชีวิตท่ามกลางความโดดเดี่ยวแต่นั่นก็ไม่หนักหนาเท่ากับสิ่งที่อู่ยี่และโยต้องเผชิญเมื่อชีวิตของอู่ยี่ถูกรังแกการเดินหน้าต่อสู้เพื่อทวงคืนความยุติธรรมในนามทิชาจึงเริ่มต้นขึ้นเรื่องที่ 9 สืบสันดาน Master of the House ทาง Netflix ซีรีส์แนวเทรลเลอร์ดราม่าที่เต็มไปด้วยปริศนาและความตื่นเต้นทุกตอนสงครามเชือดเฉือนเพื่อแย่งชิงกองมรดกจึงปะทุขึ้นระหว่างเหล่าทายาทผู้เหี้ยมโหดกับสาวใช้ที่พ่อของพวกเขาเพิ่งแต่งงานด้วยเรื่องนี้โดดเด่นด้วยการเล่าเรื่องที่เฉียบคมการหักมุมที่เหนือชั้นและเคมีที่ลงตัวของนักแสดงนำแสดงโดยยาดานรินยาบีธีรพงษ์ชายชาตโยดมและแก๊ปธนาเวศสืบสันดานเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นหลังจากที่เจ้าสัวรุ่งโรจน์แห่งวงการธุรกิจเพชรตายอย่างเป็นปริศนาไข่มุกอดีตสาวใช้ที่กลายมาเป็นภรรยาใหม่หมาดๆจึงกลายเป็นผู้ต้องสงสัยไปโดยปริยายขณะเดียวกันบรรดาทายาทของเจ้าสัวต่างก็เข้าไปพัวพันในสงครามเชือดเฉือนเพื่อแย่งชิงกองมรดกอสังหาริมทรัพย์ของคุณพ่อผู้ล่วงลับเกิดเป็นเรื่องราวดราม่าสุดแซ่บซีดที่เล่าผ่านมุมมองของเหล่าคนรับใช้ที่ต้องมาทนทรมานและเก็บงำความเครียดแค้นจากการดูถูกเหยียบย่ำของตระกูลมหาเศรษฐีทั้งที่พวกเขาคือกลุ่มคนที่คอยปกปิดความลับอันเน่าเฟะให้กับบรรดาเจ้านายมาโดยตลอดและเรื่องที่ 10 Good Doctor หมอใจพิเศษทาง True ID เป็นซีรีส์ที่เรียกได้ว่าสนุกเข้มข้นตั้งแต่เริ่มต้นกับเรื่องราวที่ชวนตื่นเต้นท่ามกลางความอบอุ่นและลึกซึ้งของซีรีส์ที่ค่อยๆถ่ายทอดออกมาให้คนดูได้ซึมซับในทุกแง่ทุกมุมรวมถึงแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตและซีรีส์เรื่องนี้ได้รับคำชมจากคนในวงการแพทย์และวงการบันเทิงที่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโคตรเจ๋งครบเครื่องทุกองค์ประกอบในการนำเสนอเรื่องราวต่างๆที่ค่อนข้างสมจริงบอกได้เลยว่าไม่ทำให้คอซีรีส์ผิดหวังบวกกับฝีมือการแสดงของเหล่านักแสดงที่ทำหน้าที่และบทบาทของตัวเองได้อย่างเฉียบคมไม่ว่าจะเป็นเน่งสรัญแพทชยานิดดูสัญญาโทนี่ราแกนพีเจมหิดลอากิโกะอาเซกิกูดด็อกเตอร์หมอใจพิเศษเป็นเรื่องราวของโชนชายหนุ่มผู้มีความฝันอยากเป็นศัลยแพทย์พอปมความหลังในวัยเด็กที่เขาสูญเสียพี่ชายและสัตว์เลี้ยงที่เขารักทำให้โชนอยากมีความสามารถในการรักษาชีวิตคนอื่นเพื่อไม่ให้เป็นเหมือนคนที่เขารักแม้ว่าโชนจะได้รับการอุปการะจากคุณหมอใจดีอย่างหมอประภาสหัวหน้าแผนกศัลยกรรมของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่เห็นแววอัจฉริยะในตัวเขาตั้งแต่เด็กหมอประภาสช่วยให้โชนเรียนจนจบและเริ่มเข้ามาฝึกหัดเป็นแพทย์ประจำบ้านแต่โชนมีสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดที่หลายคนต่างเรียกว่าคำสาปนั่นก็คือ Asperger Syndrome ที่ส่งผลต่อพัฒนาการโดยเฉพาะพื้นฐานของการเข้าสังคมโชนต้องฝ่าฟันกับอคติของเพื่อนร่วมงานรุ่นพี่และอาจารย์หมอโดยเฉพาะหมออัชวินที่กีดกันและไม่เชื่อมั่นในความสามารถของเขาและเขายังต้องฝ่าฟันด่านความไว้วางใจจากคนไข้ซึ่งโชนก็ได้เจอกับพรีมรุ่นพี่แพทย์ประจำบ้านที่พยายามเปิดใจให้โชนได้แสดงความสามารถเพราะเธอคือหนึ่งในคนที่เชื่อว่าโชนมีความตั้งใจจะรักษาชีวิตคนไข้ไว้จริงๆแม้ว่าในการเป็นศัลยแพทย์ของโชนจะเต็มไปด้วยอุปสรรคการให้โอกาสเท่านั้นที่สามารถทำลายกำแพงของโชนต่อโลกภายนอกได้โชนจึงต้องใช้ศักยภาพที่มีเพื่อเปลี่ยนมุมมองว่าสิ่งที่เขาเป็นนั้นไม่ใช่คำสาปมันคือพรสวรรค์ตั้งหากคลิปนี้กว่าในรวบรวม10ละครและซีรีส์ไทยที่สุดแห่งปี 2567 ให้ทุกคนได้ติดตามรับชมกันชอบก็กดถูกใจใช่ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะและสามารถโดเนทมาสนับสนุนช่องกวาง KTS ได้เลยนะคะและคลิปต่อไปกวางจะทำเรื่องอะไรรอติดตามรับชมกันได้เลย